อันนี้แอปนะครับแอปตัว Instant On นะครับตัวแอปตัวนี้เนี่ยนะครับแนะนำอย่างนี้ครับโหลดมาลองเล่นก่อนครับวิธีการก็คือเราโหลดจาก App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับชื่อ Aruba Instant On ครั้งแรกที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเรายังเข้าหน้านี้ไม่ได้จะต้องมีการเขาเรียกว่าการ register เข้าไปใน cloud ครับนะครับหลังจากที่ register เข้าไปใน cloud เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเรามาเจอหน้า add device ครับนะครับเราจะสามารถ search หา device ได้นะครับมันจะทำการ search นะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ search แล้วหาไม่เจอเนี่ยนะครับเขาจะมีไกด์ไลน์บอกว่าทำอะไรบ้างนะครับถ้าเสิร์ชหาไม่เจอจริงๆมันจะเข้าไปในโหมดที่ว่าเราต้องใส่ serial number ละนะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาว่ากันนะครับพอหลังจากที่เข้าไปเจอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันจะ create SSID หนึ่งขึ้นมาให้ SID นั้นเนี่ยนะครับคือ SSID ที่เป็นชื่อเดียวกับไซต์ครับนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกท่านที่จอยเว็บมินาเห็นตามผมใช่ไหมครับนะครับขอดูที่แชทนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับนะไซต์ตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดผมไปติดตั้งที่หอพักหอที่1นะครับผมก็ตั้งชื่อไซต์เนมนะครับหลังจากที่เราตั้งชื่อไซต์เนมครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับมันจะ create SSID ตามชื่อไซต์เนมเลยครับนั่นคือเน็ตเวิร์กของไซต์นี้นะครับนั่นคือเน็ตเวิร์กของไซต์นี้นะครับเราคลิกเข้าไปดูได้นะครับสิ่งที่เขาทำอย่างแรกคือเขาจะ create SSID ที่เป็น employee ครับนะครับ SSID มีอยู่2ประเภทครับมีประเภทที่เป็น employee อันหนึ่งมีประเภทที่เป็น guest อันหนึ่งนะครับในตัว employee เนี่ย support ในเรื่องของการทำ WPA 2 WPA 3ในรูปแบบที่ใส่ P-share key นะครับนะฮะแล้วถ้าบางคนบอกในเน็ตเวิร์กผมมี radius ทำไง support radius ด้วยครับนะครับใส่ radius แล้วก็ใส่ parameter ของ radius เพิ่มได้นะครับใส่ second radius ได้นะครับอันนี้เอาให้ดูเป็นหน้าตาของแอปนะครับแล้วในมุมของ Network ที่เป็น Employee หรือว่า Network Internal ของเราเนี่ยนะครับเราสามารถ assign VLAN ได้อย่างเช่นผมบอกว่าเกาะชื่อนี้จะได้ VLAN อื่นที่ไม่ใช่ VLAN ของตัว Aruba Instant On ก็ได้นะครับโอเคสำหรับ Guest ล่ะครับนะครับถ้าเกิดใครมี Guest นะครับก็ create ชื่อขึ้นมานะครับสร้าง new guest ขึ้นมานะครับ guest ตอนนี้อย่างที่เรียนก็คือว่าใน release หน้าจะ support เรื่องของ Facebook Wi-Fi นะครับวันนี้ยังไม่ support ก็จะเป็นลักษณะของ Web Portal อย่างเดียวนะครับคำว่า Web Portal อย่างเดียวเนี่ย customize ได้นะครับคลิกเข้าไปที่ customize ตัวเว็บนะครับโหลดโลโก้ได้ปรับเปลี่ยนชื่อได้เป็นภาษาไทยได้หมดนะครับแล้วก็ให้กดยอมรับนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาที่ end user ที่เข้ามาเกาะ guest จะมองเห็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถัดมาสิ่งที่เราจะเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว AP ที่ on อยู่ใน network ครับนะครับผมมี AP อีกตัวหนึ่งคือ AP รุ่นที่เป็นAP 15นะครับก็คือ AP 15ตัวนี้นะครับตอนนี้ on อยู่ครับ on เป็นแบบที่เป็น base ครับก็คือเราไม่ได้ต่อเชื่อม network กันเลยนะครับแต่ตัว AP15 ก็จะไปประกาศ SSID ที่เราตั้งไว้2อันเมื่อกี้นะครับในจุดอื่นที่เราไม่ต้องเดินสายไปถึงนะครับ Client นะครับในฝั่งของ Client ก็จะมองเห็นว่า Client มี Client อะไรที่เกาะอยู่บ้างนะครับการใช้งานเป็นยังไงนะครับด้านล่างก็จะมีเรื่องของ Site Health นะครับจะมีการบอกการทำงานของไซต์ฉะนั้นเราใน1 Account เนี่ยนะครับเราสามารถมีได้มากกว่า1ไซต์นะครับโชว์ Inventory ได้นะครับโอเคอันนี้ในฝั่งของ Network นะครับอันนี้ในฝั่งของ Client นะครับตัวนี้มีการ classify ในเรื่องของ application แต่ถ้า
ถ้าถามผมเนี่ยถ้าเทียบกับ Aruba AP ที่เป็น Enterprise เนี่ย Aruba AP Enterprise ทำงานได้ละเอียดมากกว่านะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยความต้องการของ Enterprise มีสูงกว่า SMB อยู่แล้วนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างกันก็คือว่าบางคนบอกว่าที่ผมพยายามเน้นย้ำเรื่องของ security มันคืออะไรนะครับผมจะให้เห็นอะไรอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราสร้าง Network ครับสมมติว่าเราบวก Network ขึ้นมา1อันหรือว่า create Network ใหม่เนี่ยมันจะให้เลือกว่าเป็น employee หรือ guest นะครับสมมุติถ้าผมเลือก employee หมายความว่าข้อมูลของ client จะถูกส่งไปที่ network ภายในของเราไม่มีการ NAT อย่างเช่นถ้าเป็นเซลล์อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เข้าใจว่ามันคือการที่เราอนุญาตให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเน็ตเวิร์กเราได้นะครับสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์หรือ IP ชุดเดียวกันกับ PC ที่ตั้งโต๊ะหรือว่าปลั๊กอยู่ในเน็ตเวิร์กนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติถ้าเกิดในร้านอาหารเนี่ยมีเน็ตเวิร์กอยู่2ชุดอันแรกคือเขาอยากให้เป็นเกสที่แบบว่าต้องมีอะไรบางอย่างมาขั้นเกสไม่ใช่ว่าพอมาเกาะเกส Wi-Fi ที่ร้านอาหารแล้วสามารถวิ่งไปที่เครื่องคิดเงินหรือว่า POS ของร้านได้อย่างนี้ไม่เวิร์กแน่ครับนะครับสำหรับตัว Aruba Instant On เนี่ยทำเรื่องนี้ไว้ให้อยู่แล้วฉะนั้นไอ้ตัวเครื่องคิดเงินหรือว่าตัวอุปกรณ์เน็ตเวิร์กที่อยู่ภายในของร้านเนี่ยนะครับเราจะสร้างเป็น Employee Network นะครับสำหรับ Client ที่เป็น Guest นะครับเราจะสร้างมาเป็น Guest Network แล้วอันนี้ในตัว Instant On จะมี Firewall กั้นไว้ให้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะถูก Guest เข้ามาแฮ็กข้อมูลในส่วนของข้อมูลอื่นๆที่อยู่ภายในร้านได้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ครับนะครับลองโหลดมาเล่นได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวถ้าเกิดเรามาที่ Site Manager เนี่ยนะครับจะเห็นว่าผมสามารถ add สิทธิ์ให้กับอีกคนหนึ่งในไซต์ได้นะครับใน1ไซต์เนี่ยสามารถ add ได้2คนในการเข้ามา manage นะครับอย่างเช่น assign ให้กับ another account นะครับแต่ข้อสำคัญคือ another account เนี่ยจะต้องมี account กับ Aruba Instant on Cloud ซะก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องสมัครก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยพอส่งไปแล้วมันจะไม่ถึงครับนะครับมันจะหาไม่เจอนะครับซอฟต์แวร์อัปเดตจะเป็นการอัปเดตแบบออโต้นะครับเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้มันอัปเดตตอนกี่โมงวันไหนนะครับอันนี้คือการเช็คนะครับ weekly เช็คนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่มีซอฟต์แวร์ที่เป็น critical คือหมายความว่ามันมีซอฟต์แวร์ที่ต้องอาจจะมีรอยโหว่อะไรบางอย่างเดี๋ยวมันส่งให้เองมันจะ override setting ตรงนี้ครับตรงด้านล่างที่เขียนว่า critical software update may override this setting นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าผมจำเป็นจะต้องมาสั่งให้ลูกค้าอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือเปล่าไม่ต้องเลยครับอันนี้มันอัตโนมัติเองนะครับโอเคนะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลพอสมควรนะครับ